ยนต์ลอยสีเนี้ยรถไถมากไปแล้วอ่ะรถยนต์ลอยไหมโอ้ยรถยนต์นะทุกคนคิดดูอ่ะคนแม่มาเองขนาดรถยนต์นี่ขนลุกอ่ะเกิดมายังแบบเคยเจอเลยที่เนี้ยรถยนต์ลอย